กับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวด 1.5 ลิตรนะครับเป็นขวดพลาสติกที่เราหลังจากดื่มกันแล้วนะครับจะนำตัวขวดนี้มาใช้ประโยชน์กันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกใช้แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับช่องน้าหนุ่ยคุยขยะด้วยครับขอบคุณมากครับ